สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำ A B C Squishy Pack กันนะคะคือมันนานมากยังไม่ทำคือคนอื่นเขาทำกันไปเกือบหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยก็ A B C Squishy Pack อะค่ะก็จะมีการโกงนิดนึงซึ่งว่าเขาว่าปิ้งก้อนอยู่มีครับคุณจะเลือกตามเขาหรือเปล่าแล้วแต่คุณจะเลือกน้ำเงินหรือแดงอาจจะมีการโกงเลยนะคะแล้วก็เราจะมีหลายตัวมากที่ไม่มีคุณก็เลือกน้ำเงินดีมากครับก็ส่วนคุณจะเลือกสีไหนระหว่างสีเหลืองหรืออันดับที่ที่อันดับนะคะตัว A นะคะก็จะเป็นแอปเปิลนะคะคุณจะเลือกกล่องเหลืองหรือตัว B นะคะก็จะเป็นเบรดก็จะเป็นขนมปังเบรดขนมปังนั่นแหละก็อาจจะจริงๆถ้าไม่เบรดก็แล้วก็เตรียมของอยู่ก็จะเป็นบันนะคะแต่อันนี้มันจะแบบสมบูรณ์กว่านะแบบว่าเป็นเลยต่อไปตัว C นะคะก็จะเป็น C นะคะก็จะเป็นข้าวนี่เป็นของก๊อฟนะคะข้าวแล้วก็เค้กนะคะเอามา2ตัวเลยเค้กนี่นะคะของเค้กเป็นสีเหมือนกันต่อไปตัวดีนะคะดีก็จะเป็นโดนัทนะคะนี่จะเป็นโดนัทสโลนะชอบมากเลยใช่ไหมอีนะคะก็จะเป็นอีนะคะก็จะเป็นเอนะคะก็จะเอามา3ตัวเลยเพราะว่าจะเอามาให้ครบชุดเลยนะคะF ก็ไม่มีนะคะแล้วก็จะกัดเป็นตัวนี้นะเอามากัดก็ยังจะบีบอ่ะอันนี้จะเป็นตัว M แต่เรามีตัว M แล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นตัว G นะคะ G ก็จะเป็นจัมโบ้โปเกมอนนะคะจัมโบ้บันโปเกมอนช่อง Workpoint Official นะฮะใน YouTube ด้วยครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณตัว H นะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะพี่แจ๊ค5G ครับผมดีครับมีอะไรฝากฮะก็มีง้อขนมาหลังรถเราก็ยังไม่มีสกูชี่ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของไทยเหมือนคนอื่นก็เอาอันนี้ไปก่อนนะคะตกลงมาก็มาบีบหน่อยตัวไอนะคะเราก็เพื่อนซื้อไปแล้วก็จะเหลือแค่อันนี้นะคะก็จะเป็นไอศครีมวันไอศครีมที่เป็นกล้วยนะคะคือเพื่อนซื้อไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นของทำเองนะคะตรงนี้เราชอบตรงนี้นะคะเราจะสโลว์นะคะอันนี้ทำเองเราซื้อชุดทำมานะไม่รู้กี่บาทจะไม่เจนะคะก็จะเป็นดรัมโลนะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์มามันเป็นตัวเจก็เอามาเลยมันก็แบบไม่ใช่เลยคนอื่นอาจจะมียัมโรมินเนี่ยนแต่เรามียัมโรธรรมดานั่นแหละไม่มินเนี่ยนเลยเป็นเหตุแบบโหดมากเคนะคะจะเป็นคิตตี้นะคะมีความโกงอันนี้เรามาถึงความโกงแล้วก็คืออันนี้มันเป็น Hello Kitty ใช่ไหม
เราก็จะเปลี่ยนเป็น Kitty Hello นะคะหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ Kitty Donut ตอนแรกก็พูดว่าโดนัทคิตตี้อันนี้ก็โกงให้ทุกอย่างเลยแหละนะคะนี่โอเคนะคะแอลก็ไม่มีนะคะก็จะกลับเป็นชนิดชมด้วยทอมเป็นโรคหัวใจเขาต้องเปลี่ยนหัวใจ อันนี้มันอมแล้วไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนว่าเป็นว่าเราต้องไม่โกงคือเราห้ามใส่ถุง เจ็บมากเลยเนี่ย นะคะไปเก็บนี่นะคะเราจะกัดเป็นบันแลบลิ้นนะคะบันแลบลิ้นที่เป็นตัวกลางแล้วก็เทกับเล่นไปแล้วเทกับกลางใช้ด้วย สนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานสไลด์เลมอนเทอร์โบเลือกคนสามชาติอาทิตย์นี้เจ้ายุทธภพผู้พิทักษ์นักแผ่นดินแดน เอ็มนะคะก็จะเป็นแมงโก้ชีนนะคะสุดๆแล้วนะคะสำนักบุญของเราเนี่ยเป็นสำนักที่ยิ่งใหญ่ในยุทธภพในยุทธจักรเนี่ยไม่มีใครสู้สำนักนี้ได้ไอ้อี ปัจจุบันงานเลย ไอ้อีใครกันแล้วต้องหมด ตะเกียบนะคะขออนุญาตบีบนานกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าชอบแบบแสงมึงก็เกิดที่มึงจะมาทำไมล่ะไอ้อี ก็แต่ละคลิปที่เราบอกว่ากล้องก็คือกล้องโทรศัพท์นะคะเพราะว่าเราขี้เกียจเรียกว่าไม่รู้ว่าไงนะโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าใช้กล้องถ่ายก็คือกล้องโทรศัพท์นั่นเองหรือกล้องเปียกอะไรอย่างเงี้ยจะบิดไม่ถึงนะครับยังไม่ไปจากจีนเอ็นนะคะก็จะไม่มีแล้วก็จะแบบโอนะคะตอนนี้โอนะคะก็จะเป็นออเรนจ์นะคะเป็นส้ม เป็นโชว์ให้ข้าสักเพลงสิลองโชว์สักเพลงหนึ่งสิโชว์เพลงครับ ออเรนจ์ออเรนจ์พีนะคะจะเป็นพีนะคะ คนอื่นอาจจะเป็นพีชของแท้แต่เราก็จะเป็นพีชเป็นตูดนี่มี1 ใบนะคะนี่มี1 ใบจริงๆรู้มี1 ใบเป็นเหมือนมี1 ใบ1 ใบซะที่ไหนล่ะกลับไปตัวเคลกับไม่มีนะคะเราก็จะการสเปเชียลชิ้นเดียวกันนะคะโดย20 ครั้งจะกลับเป็นปันนะคะก็ครบ20 ครั้งแล้วนะคะอันนี้เป็น4 ผสมก็ต่อไปจะเป็นตัว S แล้วก็เดี๋ยวมา2 ตัวแล้วเพราะว่าจะมีตัวของแท้กับของไม่แท้ของไม่แท้สโลว์กว่านะคะของไม่แท้อันนี้จะเป็นแท็กของมันจะเป็นแบบนี้นะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ตัวอันนี้ไม่รู้ว่าใช่ของเขาหรือเปล่าแต่ราคามันจะเป็นราคาแพงกว่านี้นะที่เราเคยเห็นมาเพราะว่าอันนี้เราเช็คกับเพื่อนมาเราก็ไม่รู้แต่ราคาเราเคยไปเจอแบบที่เขาปล่อยกันอ่ะมันถูกกว่าอันนี้200นะ250แต่เขาลดให้เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำที่มาซื้อเกือบทุกวันอ่ะที่เป็นวันหยุดนะคะคือวันเสาร์ก็มาวันอาทิตย์ก็มาที่นะคะก็จะเป็นเเต่านะคะวันนี้แบบกินหมูส้มตำหนิก็ไม่ค่อยมีนะข้างหน้าไม่ค่อยมีเลยแบบเนี่ยจริงๆเนี่ยตรงคอตรงเนี้ยส่วนใหญ่สปีชีส์ที่มันมีคล้ายๆมีคอเนี่ยอย่างเช่นชิ้นเนี้ยก็จะให้ดูตรงนี้นะที่10 นาทีแล้วตำหนิมันก็จะปลาละไทยเลยนะคะแต่ชิ้นนี้มันจะไม่ค่อยมีสำนักข้าเองต้องดูฝ่ามืออรหันต์9 นิ้วของข้า U V W X Y Z 6 ตัวไม่มีก็จะกลายเป็นสปีชีส์เทอร์เลยเพราะว่ามันไม่มีตำหนิดีนะก็จะให้มันมีตำหนิเยอะๆนะคะไม่ใช่แล้วเพื่อเราอ่ะเหมือนจะมีสปีชีส์เก่านะแต่ดูสองข้างขาดตรงนี้ก็ขาดใครก็ไม่รู้จะไม่ได้จิตก็ไม่รู้โหไก่ไอ้กลิ่นส้มเลยโอ้ยเข้าไปก่อนดีกว่าป่ะงั้นพวกเองต้องโดนแล้วแหละครบแล้วนะคะอาจจะนับเร็วไปหน่อยนะเพราะมันปากไม่ใช่หรอแต่มันเหม็นมากก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะได้เป็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะเอาไปแล้วได้ผ่าน